บทที่748สำหรับรูปลักษณ์ภายนอกนั้นไร้ที่ติดูสวยงามมีเมตตาจิตใจดีมีการศึกษาและมีความสุภาพเรียบร้อยในบรรดาดาราในกลุ่มอายุนี้มีนักแสดงชื่อซูคิงเธอถือเป็นหนึ่งในผู้หญิงที่สวยและมีเสน่ห์ที่สุดในบรรดาดาราในกลุ่มอายุนี้แต่หานเหมยจริงเธอดูสวยกว่าอุชิงอยู่ในวัย50ต้นๆและเธอยังคงมีเสน่ห์และอายุที่แท้จริงของหานเหมยชิงนั้นอ่อนกว่าอุชิง3 ปีและเธอดูอ่อนวัยกว่ามากกว่า6หรือ7 ปีด้วยซ้ำนี่จะเรียกว่าป้าที่อายุเกือบ50 ปีได้ยังไงนี่คือพี่สาวคนโตที่อายุน้อยกว่า40 ปีในวัย30ของเธอเย่เฉินตกตะลึงเขาไม่คาดคิดมาก่อนเลยว่ารักครั้งแรกของพ่อตาจะงดงามไร้ที่ติเช่นนี้ในวัยกลางคนจินตนาการได้ว่าเธอต้องสวยมากแน่ๆเมื่อเธอยังสาวโอ้พระเจ้าเย่เฉินรู้สึกอิจฉาเซียวฉางควรเพียงเล็กน้อยชายชราเจ้าเล่ห์คนนี้เธอจะตกหลุมรักผู้หญิงที่สวยมากในสมัยนั้นได้อย่างไรในเวลาเดียวกันเย่เฉินก็เห็นใจเซียวซูรันมากขึ้นเพราะมาหลันเขาสูญเสียความงดงามตระหง่านเช่นนี้เป็นเพราะการให้กำเนิดบุตรสาวซูรันและสภาพร่างกายหลังคลอดบุตรในขณะนี้เซียวฉางควรมองไปที่หานเหมยชิงซึ่งยังคงสวยงามอยู่ข้างหน้าเขาและเย่เฉินก็เข้าใจความรู้สึกของเซียวฉางควรมากขึ้นการเวลาไม่สามารถทำอะไรกับใบหน้าของหานเหมยชิงได้ถึงแม้จะผ่านไป20 ปีก็ตามเธอยังสวยจนแทบหยุดหายใจของผู้ที่ได้พบเห็นทำไมเวลาผ่านไปกว่า20 ปีรอยยิ้มตื้นๆและลักยิ้มจางๆของหล่อนยังคงอยู่จนเขาไม่สามารถขยับขาได้เพียงแค่มองดูในเวลานี้หานเหมยชิงรีบเดินไปหาเซียวฉางควรหลังจากยืนนิ่งจ้องตากันเธอยิ้มอย่างอ่อนโยนและกล่าวว่าฉางควร20 ปีเลยนะที่เราไม่ได้เจอกันเซียวฉางควรรู้สึกประหม่าเล็กน้อยเขาพูดอย่างมึนงงใช่เหมยชิงฉันไม่ได้คาดหวังว่ามันจะเป็นมาหลายปีขนาดนี้เมื่อเร่เฉินเห็นว่าพ่อตายังคงถือดอกไม้อยู่ขณะคุยกับหานเหมยชิงเขาลืมให้ดอกไม้นั้นเย่เฉินรีบเตือนพ่อดอกไม้เซียวฉางควรกลับมารู้สึกตัวและรีบส่งดอกไม้ให้หานเหมยชิงและพูดอย่างประหม่าเหมยชิงนี่ดอกไม้นี้สำหรับคุณยินดีต้อนรับกลับสู่จินหลิงหานเหมยชิงหยิบดอกไม้ด้วยความปิติมองเซียวฉางควรอย่างลึกซึ้งและพูดว่าฉางควรขอบคุณนะเซียวฉางควรไม่มีดอกไม้อยู่ในมือเขาไม่รู้ว่าจะวางมือที่ไหนในทันทีดังนั้นเขาจึงลูบอย่างเชื่องช้าและยิ้มอย่างแข็งทื่อเหมยชิงเราไม่ได้เจอกันหลายปีแล้วทำไมคุณถึงสุภาพฉันในเวลานี้ชายหนุ่มรูปงามที่มีผมสีบลอนด์สูงเดินมาจากด้านหลังและลากกระเป๋าของเขาชายหนุ่มผมบลอนด์คนนี้มีผิวขาวไม่ต่างจากคนผิวขาวในยุโรปและอเมริกาแต่รูปม่านตาของเขาเป็นสีดำลักษณะใบหน้าของเขาค่อนข้างเป็นสไตล์เอเชียและเขาดูเหมือนฮั่นเหมยชิงเล็กน้อยเขาดูเหมือนเป็นเชื้อชาติผสมเขาเดินไปหาหานเหมยชิงและพูดด้วยรอยยิ้มว่าแม่นี่คือเพื่อนร่วมชั้นเรียนของแม่หรือเปล่าหานเหมยชิงรีบดึงเขาและแนะนำให้เซียวฉางควรให้ฉันแนะนำคุณนี่คือลูกชายของฉันเซียวฉางควรใช้ความคิดริเริ่มในการยื่นมือออกมาและยิ้มโอ้พอลสวัสดีคุณพูดภาษาจีนได้ดีมากพอลยิ้มแล้วพูดว่าลุงเป็นคนสุภาพแม้ว่าฉันจะเป็นขนออเมริกันและพ่อของฉันก็เป็นขนออเมริกันด้วยแต่ฉันยังมีเชื้อสายจีนอยู่ครึ่งหนึ่งแม่ของฉันสอนให้ฉันพูดภาษาจีนตั้งแต่ฉันยังเป็นเด็กและไม่เคยปล่อยให้ฉันหย่อนยานเซียวฉางควรพยักหน้าและแนะนำเย่ถึงอย่างรวดเร็วและกล่าวว่าผมจะแนะนำให้คุณรู้จักนี่คือลูกเขยของฉันเย่เฉินพอไม่รีรอในการยื่นมือให้เย่เฉินยิ้มและพูดว่าสวัสดีคุณเย่บทที่749